ได้เลยค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลาแล้วก็ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะเอ่อวันนี้ก็พยายามจะพูดให้ครบทุกประเด็นนะคะก็อาจจะต้องขอดูนิดนึงนะคะว่าคำถามมีอะไรบ้างแล้วก็พยายามจะรวบทุกประเด็นให้กระชับแล้วก็รวดเร็วแต่ว่าก็อาจจะมีในส่วนของดีเทลที่เยอะนิดนึงค่ะ ก็คือในส่วนของประเด็นที่1ค่ะคือประเด็นการบริหารงานภายในที่ไม่เป็นระบบค่ะของบริษัท9 Star Studio ค่ะตัววันเองค่ะไม่สามารถแยกระหว่างธุรกิจกับความรู้สึกที่เป็นเสมือนครอบครัวในการบริหารงานออกจากกันได้อันนี้คือข้อแรกค่ะประเด็นแรกใน2 ปีที่ผ่านมาค่ะวันชวนคนรู้จักเข้ามาในบริษัทมาทำงานด้วยกันเยอะที่สุดในชีวิตเลยก็คือมีทั้งเพื่อนของเพื่อนคนรู้จักแฟนคลับของศิลปินแฟนคลับของตัวเองเข้ามาทำงานด้วยกันค่ะการทำงานก็การรีคูดคนเข้ามาค่ะก็ไม่ได้ตรงสายกับตัวสกิลงานที่ต้องการการทำงานก็เป็นลักษณะของการทำแบบครอบครัวมีอะไรก็หยวนกันมีอะไรก็เป็นลักษณะแบบปล่อยผ่านเพราะว่าด้วยความสนิทกันค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตัววันเองได้เรียนรู้จากการที่เปิดบริษัทใหม่แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะใหญ่สำหรับวันมากๆในการบริหารงานแบบครอบครัวค่ะมันทำให้ระบบการบริหารงานมันไม่มีความชัดเจนค่ะแล้วก็ต้องคอยรับฟังอารมณ์คนนั้นคนนี้ว่าคนนี้รู้สึกอย่างไรคนนั้นรู้สึกยังไงแล้วเขาต้องการอะไรจะเอาอะไรซึ่งวันนี้ก็เป็นเด็กใหม่ในวงการบริหารในส่วนของความใจดีของตัวเองอะค่ะก็ทำให้การบริหารมันเป็นรูปแบบครอบครัวแล้วก็อาจจะทำให้ระบบมันไม่เป็นระบบตรงในส่วนนี้ค่ะวันเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆในส่วนของความผิดพลาดนี้ที่เกิดขึ้นต้องขอน้อมรับความผิดไว้ทั้งหมดแล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังในส่วนนี้ค่ะในส่วนของการทำงานแบบครอบครัวค่ะเมื่อมีการรับฟังความคิดเห็นมีการรับฟังการเรียกร้องต่างๆมันก็บางครั้งมันมีความต้องการที่มันทับซ้อนกันมันก็เลยทำให้แบบไม่สามารถที่จะตอบสนองทุกคนได้พร้อมกันเลยทำให้พอเวลาที่มันเกิดปัญหาค่ะมันก็เกิดปัญหาพร้อมๆกันอย่างเช่นทำไมสิ่งนี้แบบรับปากไว้แล้วก็ไม่รีบทำให้ไม่รีบจัดการให้วันจะบอกว่าจริงๆแล้ววันตามใจพนักงานทุกคนศิลปินทุกคนแล้วก็เทคเหมือนทุกคนเป็นครอบครัวทั้งหมดซึ่งก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงจริงๆในการทำธุรกิจค่ะการทำงานที่มันไม่ได้มีการเซต boundary ค่ะทำให้คนภายนอกที่มองเข้ามาก็รู้สึกว่าบริษัทมันไม่มีระบบเลยมันเละเทะมากคนภายในก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามในบริษัทไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่คนที่ต้องลงไปจัดการก็คือเจ้าของบริษัทคือวันเองทุกอย่างการทำงานมันไม่มีลำดับขั้นซึ่งจริงๆเหตุการณ์ที่เจ้าของบริษัทต้องไปแก้ไขปัญหาทุกอย่างทุกครั้งหรือว่าทุกหน้างานมันไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำค่ะทีนี้ช่วงประมาณปลายปี 67 ค่ะถึงต้นปี 68 บริษัทได้ตระหนักแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นต่อไปไม่ได้ค่ะเราก็เลยวันเลยเลือกที่จะจ้างinterim CEO ค่ะที่มีประสบการณ์ซึ่งเป็นบุคคลที่ทำงานอยู่ที่บริษัทสตาร์ทอัพของอังกฤษแล้วก็ตรงในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะที่ไหว้วานกันมาแล้วก็ขอบคุณ interim CEO ที่เข้ามาช่วยปรับเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดก็คือระบบใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทำการรีครูทคนเข้ามาตามระบบทั้งหมดจบระบบครอบครัวค่ะณจุดนั้นแล้วก็พัฒนามาจนถึงปัจจุบันค่ะประเด็นที่2ค่ะมีคำถามเกิดขึ้นว่าค่ายไม่มีความคิดเรื่องการแยกคู่จริงหรือไม่วันขอตอบว่าการแยกคู่ในตลาดแซฟฟิกค่ะเป็นสิ่งที่คริติคอลที่สุดไม่ควรเกิดขึ้นเลยค่ะเพราะว่าการแยกคู่ไม่ว่าทั้งบอยเลิฟหรือว่าเกิร์ลเลิฟค่ะเวลาเกิดขึ้นแล้วมันดิ่งทั้งคู่ค่ะมันไม่ใช่แค่แบบแค่ค่อยลงแต่ว่ามันดิ่งแบบดิ่งลงเหวซึ่งวันพูดสิ่งนี้กับศิลปินทุกคนในค่ายมาตลอดค่ะแล้วก็จะขอยืนยันคำเดิมที่เคยแถลงไว้ว่าวันไม่เคยมีความคิดที่จะขอแยกคู่ศิลปินและมันไม่มีความสมเหตุสมผลที่จะทำด้วยอะค่ะไม่มีเลยขออนุญาตแจ้งเป็นเอกสารค่ะสมทบอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ค่ะอันนี้เป็นเอกสารสัญญาส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นงานคู่ที่รับไว้ตั้งแต่ตอนต้นปีซึ่งระยะเวลาค่ะมันยาวไปถึงกลางปี 68 ก็คือกลางปีนี้ค่ะฉลบมาซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะเดี๋ยวอันนี้สามารถเดี๋ยวมาขอดูกันได้ค่ะมันมีประโยคนึงค่ะที่วันเคยได้ยินมาคือคำว่ามันก็มีนะบอยเลิฟบางคู่อะที่แยกคู่แล้วก็ดังเดี่ยวได้วันไม่รู้ว่าความคิดนี้มันมาจากใครอะค่ะแต่ว่าวันรู้ว่าใครเป็นคนพูดเพราะว่าวันได้ยินเองกับหูแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าสุดท้ายเรื่องราวมันจะกลายมาเป็นแบบนี้ค่ะสุดท้ายคือประเด็นนี้คือขอเคลียร์อีกครั้งนึงค่ะว่าค่ายไม่เคยมีความคิดที่จะแยกคู่ค่ะเพราะว่าตัวเอกสารกองนั้นนะคะมันเป็นเอกสารแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็ค่ายต้องจ่ายเงินชดเชยรวมถึงค่ายกเลิกงานมูลค่ากว่าเกือบ8 หลักหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของเรียกว่าเป็นรายลับของค่ายแล้วกันค่ะบริษัทนี้วันอาจจะทำครั้งแรกค่ะแต่ว่าในส่วนของธุรกิจอะวันรู้วิธีแล้วก็ทราบว่าจะทำยังไงให้เงินเข้าบริษัทซึ่งในปีที่แล้วอะค่ะปี 67ทั้งบริษัทแม่และบริษัทในเครือ
มีรายได้หมุนเวียนอยู่เกือบ9 หลักซึ่งแปลว่ามันเป็น common sense อยู่แล้วค่ะว่าหากเกิดเหตุการณ์ค่ายแยกคู่ไปปีนี้ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ต้องมหาศาลแน่นอนอยู่แล้วค่ะซึ่งก็เป็นไปตามคาดค่ะงานที่ดีลไว้ทั้งหมดตั้งแต่กลางปีที่แล้วถึงปลายปีที่แล้วรวมถึงต้นปี68ถูกยกเลิกทั้งหมดค่ะรวมถึงสิ่งที่มันต้องเกิดแน่ๆคืออีกเรื่องหนึ่งก็คือค่ายโดนด่าอยู่แล้วโดนแน่ๆยังไงก็โดนไม่มีทางที่จะไม่โดนเลยค่ะวันทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วทั้งเรื่องรายรับแล้วก็ทั้งเรื่องการโดนด่าซึ่งวันเข้าใจมากๆเลยค่ะว่าทุกคนรู้สึกเจ็บปวดยังไงวันก็เลยเลือกที่จะเงียบมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันจบที่ตัววันเองไปเลยสิ่งที่ค่ายโดนค่ะคือการบอยคอตค่ายเข้าใจค่ะว่าส่วนหนึ่งเกิดจากความเข้าใจผิดแล้วก็มีส่วนที่เกิดจากการจ้าง I.O. อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเดี๋ยวจะวนกลับมาประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะการบอยคอตก็บอยคอตทั้งค่ายแล้วก็ตัวศิลปินทำให้งานถูกยกเลิกเป็นจำนวนมากวันนี้ก็เลยขอพื้นที่ตรงนี้ในการแถลงความข้อเท็จจริงในส่วนของบริษัทค่ะ ประเด็นถัดมาค่ะยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ช่วงการถ่ายทำ Prank the Series ซีซั่น 2 ค่ะ EP 7 เดือนพฤษภาคม 2567 ค่ะมีความไม่ราบรื่นบางประการค่ะที่ทำให้การถ่ายทำ Prank the Series ซีซั่น 2 ตอนนั้นต้องเบรกกองไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงซึ่งการเบรกกองตรงนั้นน่ะก็ทำให้วันและทีมงานต้องปรึกษากันว่าจะเลือกวันรีชูตใหม่หรือไม่อย่างไรแม้ว่าเหตุการณ์วันนั้นจะผ่านไปได้ด้วยดีในตอนท้ายค่ะก็คือไม่ได้มีการรีชูตแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็อะไรเกิดขึ้นไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าความไม่ราบรื่นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวค่ะอีกประเด็นหนึ่งที่มีข่าวลือว่าคู่จิ้นจะไม่ได้ร่วมงานกันหากโยโกะไม่ออกจากค่ายอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าข่าวลือนี้มาจากไหนค่ะเพราะว่าจากที่ทราบมาก็เหมือนจะไม่ได้คุยกันนานแล้วหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจที่มาของข่าวลือนี้ค่ะเพราะว่าคือตัววันแอบรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนเรามีความสัมพันธ์ที่มันดีต่อกันมันน่าจะมีการทักกันบ้างไม่น่าจะเงียบไปขนาดนั้นนะคะคิดว่าน่าจะแปลกหรือไม่แปลกน่าจะอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนค่ะ ประเด็นที่3ค่ะเรื่องศิลปินไม่มีอนาคตกับค่ายนี้ไม่มีการพูดคุยเรื่องอนาคตไม่มีแผนงานให้ขอเอกสารหน่อยค่ะจริงๆวันเป็นคนคิดไวทำไวค่ะโปรเจกต์วันเริ่มไวมากรวมถึงโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ด้วย
เอิ่มอันนี้เป็นเอกสารทรัพย์สินทางปัญญาค่ะที่เป็นผลงานออริจินัลของค่ายค่ะซึ่งวันเอามาพัฒนาต่อเองจนจบค่ะเดี๋ยวมาดูได้ค่ะในมุมของค่ายนะคะช่วงเดือนกันยาถึงไม่ใช่ค่ะในมุมของค่ายช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาค่ะมีการจ้างทำบทด้วยความที่ชอตอนนั้นแบบกระแสดีมากก็เลยตัววันอยากรีบทำเรื่องสองค่ะมีการจ้างทำบทแล้วก็มีการพูดคุยเพื่อเตรียมโปรดักชันในการถ่ายช่วงตุลาถึงกันยาปี 2567 ศิลปินทั้งสองทราบเรื่องนี้ค่ะทั้งตัวบทแล้วก็จะมีการถ่ายประมาณช่วงปลายปีระหว่างที่มีการเตรียมบทอยู่แล้วก็ปรึกษาพูดคุยโปรดักชันกับโปรดักชันเจ้าหนึ่งวันคิดว่ามันมีบางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วอาจจะทำให้การทำงานมันไม่ราบรื่นหรือไม่ซึ่งวันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะก็พยายามสุดความสามารถแล้วที่จะแก้ไขแล้วก็มีการเรียกคุยหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าอาจจะต้องหาดารานอกค่ายเพื่อมาคู่กับคนหนึ่งส่วนคนน้องบอกวันว่าไม่เป็นไรค่ะหนูรอได้ไม่เป็นไรเลยซึ่งตอนนั้นนะคะความที่มีบทในมืออยู่แค่เรื่องเดียวก็เลยทำให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันแบบนั้นทำให้น้องต้องรอค่ะช่วงปลายปี 2567 ค่ะทางค่ายแล้วก็ทางโปรดักชันได้มีการทาบทามดารานอกค่ายค่ะตัวศิลปินทราบค่ะว่าดาราคนนั้นคือใครในมุมค่ายค่ะทางค่ายมีการสื่อสารพูดคุยมาตลอดแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันสื่อสารผิดพลาดทางตรงไหนหรือเปล่าแล้วก็จนกลายเป็นว่าไม่มีแผนไม่มีการพูดคุยไม่มีแผนงานให้ซึ่งขอแจ้งว่าข่าวลือที่บอกว่าค่ายไม่มีแผนให้ศิลปินไม่มีงานให้ศิลปินไม่มีการสื่อสารกับศิลปินในมุมของบริษัทแล้วไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่างานตรงนั้นก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งด้วยค่ะประเด็นที่4ค่ะเรื่องสัญญาที่ลือกันว่าให้เซ็นใหม่แล้วเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมวันที่12 ธันวาคม 2567 ค่ะมีการพูดคุยสัญญาใหม่จริงค่ะเนื้อความในสัญญาที่เปลี่ยนหลักๆคือให้ศิลปินสามารถรับงานเดี่ยวได้ด้วยตนเองไม่ผ่านค่ายความหมายคือไม่หักเปอร์เซ็นต์รับเต็มได้เลยค่ะแต่ว่าคอนดิชันคือทางค่ายยังขอให้รับงานคู่ผ่านทางค่ายเหมือนเดิมที่วันทำแบบนั้นเพราะว่าตอนช่วงนั้นปัญหาทั้งภายในและภายนอกค่อนข้างเยอะค่ะมีกระแสโจมตีจากข้างนอกค่ายด้วยซึ่งตัววันเองต้องการให้ศิลปินอยู่กับค่ายต่อก็เลยเสนอออฟเฟอร์นี้ไปแต่วันไม่แน่ใจว่าดีเทลตรงไหนที่ทำให้สัญญาทำให้ศิลปินรู้สึกว่าสัญญาไม่แฟร์หรือเปล่าซึ่งวันก็เคารพการตัดสินใจค่ะแต่ในมุมของบริษัทคือเราทำดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ยอมที่สุดเท่าที่จะยอมได้เลยจนถึงตอนนี้วันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาคืออะไรจากสิ่งที่พูดมาทั้งหมดค่ะก็คือทางค่ายไม่ได้มีเหตุผลเลยอะไรเลยค่ะที่ต้องมาแยกคู่เพื่อที่จะทำให้ตอนนี้บริษัทต้องมาอยู่
ในสภาวะนี้มันเห็นได้ง่ายๆอยู่แล้วว่ามันเกิดแน่ๆนี่เป็นภาพที่วันเคยบอกศิลปินตั้งแต่ช่วงกลางปี 2567 ว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ต่างจากที่คิดไว้เลย ประเด็นที่ 5 ค่ะ มีข่าวลือว่าโยโกะโดนควบคุมบงการจากค่าย ในส่วนนี้ก็ต้องถามก่อนว่าคำว่าบงการอันนี้หมายความว่าอย่างไร เช่นการห้ามรับของขวัญจากแฟนคลับ เวลาเจอกันข้างนอก หรือว่าห้ามถ่ายรูป หรือว่าห้ามสัมผัสตัวกอดกับแฟนคลับข้างนอก อันนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่อันนี้ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวศิลปินต้อง treat แฟนคลับอย่างยุติธรรมเท่ากัน แต่ว่าถ้าคำว่าบงการคือการบอกบังคับให้เลิกความสัมพันธ์ใดๆ อันนี้ก็บอกตรงๆเหมือนกันว่าไม่เคยทำเลยค่ะ ใครจะชอบใครใครจะอะไรยังไง เราเป็นผู้ใหญ่ทำได้แค่เตือนค่ะ ไม่สามารถห้ามอะไรได้หรอกค่ะ เพราะว่าเด็กเขาก็มีความคิดของเขาค่ะ ตัวโยโกะเองเนี่ยจริงๆโตแล้ว24แล้วค่ะ แล้วก็เป็นเด็ก Gen Z ซึ่งเขามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ฉลาดด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีใครบงการน้องได้ค่ะทุกวันนี้คือกว่าเจ้าโยเขาจะผ่านเรื่องราวมาได้ถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็มองหน้ากันแล้วก็มันก็เป็นฮาร์ดไทม์ของทั้งสองคนอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการโดนบอยคอตโดนยกเลิกงาน ซึ่งมันค่อนข้างกระทบ career path ของน้องค่อนข้างมากค่ะ แต่ว่าวันประทับใจในความขอชื่นชมเลยแล้วกันค่ะว่าน้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง น้องไม่ท้อเลย น้องพูดทุกวันบางครั้งโยโกะแอบเข้มแข็งกว่าวันอีกด้วยซ้ำซึ่งก็ขอชมว่าเก่งมากค่ะ เก่งมากๆ ประเด็นที่ 6 ค่ะคือที่มีข่าวลือว่าโยโกะติดสัญญาจากค่ายออกจากค่ายไม่ได้ข่าวนี้น่าจะตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย คือจะบอกว่าถ้าน้องอยากออกน้องออกได้เลยนะคะ น้องออกได้เลย พูดตามตรงว่าน้องไม่ได้มาอยู่ค่ายนี้ด้วยความรักวันอะไรหรอก น้องฉลาด น้องเก่ง น้องแค่รู้ว่าวันน่ะสามารถผลิตผลงานออกมาได้แล้ว มันจะซัพพอร์ตน้อง ในส่วนความรักก็รักค่ะ แต่ว่าในส่วนที่ต้องยอมรับว่าน้องอยู่วงการนี้มาจะ10 ปีแล้วค่ะ น้องเก่ง มันไม่มีใครมาแบบมาอยู่เพราะว่าโอ้ฉันรักเจ้าของค่ายอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลย ในส่วนของการออกจากค่ายค่ะ ที่ผ่านมาค่ายถ้าสมมติว่ามีใครที่มีที่ที่ดีกว่าจริงๆเด็กออกจากค่ายไปหลายคนมากๆเลยนะคะ น่าจะประมาณ7 คนหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะถ้ามีที่ที่ดีกว่าวันพูดเสมอเลย หรือว่าถ้าไม่มีใจอยู่ด้วยกันแล้ววันไม่หลังเลยค่ะ เพราะว่าเราอยากจะปั้นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ไม่อยากจะบังคับใครอะที่ผ่านมาไม่ว่าเด็กจะออกไปกี่คนเราไม่เคยปรับเลยแม้แต่บาทเดียว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความใจดีที่มันอาจจะยังไม่เหมาะกับ
การทำธุรกิจหรือเปล่าตรงนี้ก็เลยต้องปรึกษาทนายแล้วก็หลังจากนี้คงจะไม่ได้ให้ออกไปในรูปแบบเดิมแล้วค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นรุนแรงอะไรเหมือนเดิมมันยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือมีการพูดคุยได้เหมือนเดิมแล้วก็ขอแก้ข่าวเรื่องค่าฉีกสัญญา50 ล้าน20 ล้านไม่มีนะคะประเด็นที่ 7ค่ะอันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวถึงผู้ใหญ่ค่ะที่วันเคารพขอแก้ข่าวก่อนว่าวันไม่เคยพูดไม่เคยแถลงและไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่าไม่มีการติดต่อมาจาก Four Elemental ไม่เคยพูดนะคะเพราะว่าพูดตลอดว่ามีการเข้าไปคุยสัญญากันเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ไม่มีคนติดต่อมาค่ะตอนที่ Four Elemental ติดต่อเข้ามาค่ะดีใจมากดีใจมากตอนนั้นรอคอยที่จะเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ค่ะเพราะว่าโปรเจกต์นี้ค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่วันเคารพมากๆเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ด้วยแต่ว่าในสถานการณ์ที่ไม่ปกติบางอย่างของค่ายก็ทำให้วันรู้สึกว่าหากการถ่ายทำไม่ราบรื่นไปดั่งที่คิดอาจจะไม่ใช่แค่นายสตาร์แค่บริษัทเดียวที่จะได้รับผลกระทบนี้ตัวพาร์ทเนอร์ที่เป็นบริษัทที่เป็นของ Four Elemental ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยหรือไม่จึงทำให้ทางวันตัดสินใจที่จะขอถอนตัวจากโปรเจกต์นี้ค่ะการถอนตัวก็คือเราก็รีบนัดผู้ใหญ่ค่ะเพื่อเข้าไปพูดคุยแล้วก็ชี้แจงว่าเราจะขอถอนตัวโดยคนที่พูดคุยจะมีแค่ผู้ใหญ่ของทาง 4E คือคุณตุ๊กวันแล้วก็พนักงานของนายสตาร์อีกคนนึงรวมเป็น3 คนหากผู้ใดที่กล่าวอ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยแล้วก็พูดจาบางอย่างที่มันส่งผลกระทบอันนี้ทางเรากำลังพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ค่ะสิ่งที่เหตุผลในการที่เราถอนตัวค่ะทางวันได้เคยแถลงไปแล้วแล้วก็แถลงเหมือนเดิมทุกประการค่ะเหมือนที่คุณตุ๊บโทรโฟนอินเหตุผลคือทาง9 ดาวค่ะเกรงว่าการทำงานกับทางฝั่งกับการร่วมงานกับทางฝั่งบริษัทใหญ่จะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดค่ะจึงขออนุญาตถอนตัวก่อนและในส่วนของข่าวลือที่แจ้งว่ามีการทาง9 Star Studio เสนอดาราคนอื่นในค่ายเพื่อไปแทนอีกคนนึงแต่ได้รับการปฏิเสธจึงทำให้ทางเราไม่พอใจแล้วถอนตัวไม่เป็นความจริงค่ะซึ่งจนทุกวันนี้ค่ะก็วันยังรู้สึกผิดกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงอยากจะขอโทษแฟนๆทุกท่านค่ะที่วันไปงานไลฟ์อัพในช่วงเดือนมกรา68เลยทำให้แฟนๆมีความหวังว่าทางเราจะร่วมโปรเจกต์อย่างแน่นอนในส่วนนี้ต้องขอโทษทุกคนเลยค่ะแล้วก็กราบขอโทษ
ผู้ใหญ่ด้วยค่ะที่ทำให้มีผลกระทบจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะขอโทษด้วยใจจริงค่ะส่วนที่ศิลปินในค่ายค่ะไม่ทราบรายละเอียดในโปรเจกต์นี้ค่ะเนื่องจากงานที่จะได้แจ้งให้ศิลปินทราบค่ะจะเป็นงานที่บริษัทคอนเฟิร์มแล้วและเซ็นสัญญาแล้วเท่านั้นค่ะประเด็นที่8ค่ะเรื่องส่งศิลปินไปคุยกับนักจิตวิทยาค่ะวันไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนทั่วไปหรือเปล่าค่ะแต่ว่าการมีนักจิตวิทยาในองค์กรนะคะปัจจุบันเป็นเรื่องปกติคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนทั่วไปอาจจะยังมองข้ามอยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วสำคัญมากๆแล้วบริษัทเราไม่ได้มองข้ามตรงนี้สมัยนี้ค่ะค่ายใหญ่ๆหลายค่ายเลยนะคะในประเทศไทยเนี่ยแหละรวมถึงต่างประเทศด้วยก็มีค่อนข้างมี awareness กับจุดนี้ค่ะซึ่งเพราะว่าอาชีพนักแสดงอะค่ะมันมีความเครียดที่สูงมีความกดดันทางเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็ณจังหวะนั้นค่ะมันมีสาเหตุบางอย่างที่ศิลปินต้องคุยร่วมกันเกี่ยวกับปัญหาในการทำงานซึ่งข้อมูลที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะเหมือนจะเป็นมุมมองของบุคคลเดียวซึ่งคนอื่นๆอาจจะไม่ได้มองในมุมนั้นนะคะวันขอไม่ยุ่งกับรายละเอียดดีเทลค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปินและที่สำคัญที่สุดคือเป็นจรรยาบรรณของนักจิตวิทยาค่ะที่ข้อมูลในการที่คุยร่วมกันตรงนั้นไม่สามารถบอกต่อกับบุคคลที่3ได้และนักจิตก็ไม่สามารถจะบอกกับบุคคลที่3ได้เช่นกันค่ะรวมถึงไม่สามารถส่งข้อมูลนั้นต่อให้วันได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณซึ่งค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่มากๆการกล่าวอ้างอิงจรรยาบรรณของนักจิตวิทยาอันนี้อาจจะถ้าทำให้เข้าใจอะไรผิดไปอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดนะคะอันนี้สำหรับการส่งศิลปินไปปรึกษากับนักจิตอันนี้ค่ายส่งไปจริงๆค่ะแต่หากศิลปินไม่ต้องการรับการปรึกษาอันนี้ค่ายก็ไม่ได้บังคับแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ค่ายจ่ายให้แล้วก็ถือว่าเป็นสวัสดิการของศิลปินและพนักงานในค่ายค่ะประเด็นสุดท้ายค่ะเรื่องศิลปินในค่ายน้องเกรซกับวันเป็นแฟนกันอันนี้ดูเหมือนครั้งที่แล้วเลยเหมือนวันจะมีแฟนประมาณ11 คนแล้วในระยะเวลาประมาณ2 ปีคือขอยืนยันเลยว่าวันไม่ได้มีความสัมพันธ์ชู้สาวหรือชอบใครในบริษัททั้งศิลปินและพนักงานไม่เคยมีค่ะคือคิดถึงความเป็นจริงคนเราสามารถแบบเจอปุ๊บรักปั๊บชอบปุ๊บภายในเวลาแบบแป๊บเดียว10 คนมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะคือวันไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วก็ห่างไกลความจริงมากเกินไปช่วงแรกๆก็มองข้ามเรื่องพวกนี้ไปหมดเลยค่ะแต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนซึ่งพูดตามตรงเห็นใจน้องค่ะเหลือแค่ของเกรซคนเดียวที่ยังไม่ผ่านไปสักทีหนึ่งของคนอื่น9 คนที่ผ่านไปมันหมดไปละซึ่งก็ทำให้วันแบบตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องเป็น
เกรซหรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่าที่จะต้องมุ่งไปที่วันกับเกรซ2 คนคืออยากแจ้งเพิ่มเติมค่ะว่าการบิดเบือนข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะหรือว่า I.O. อะมันมีอยู่จริงค่ะเหมือนได้ข่าวมาไม่รู้จริงหรือไม่จริงค่ะว่ามันจะมีกลุ่มที่มีคนอยู่ประมาณหลักร้อยกว่าคนซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเขาจะบรีฟข้อความว่าจะต้องพิมพ์ว่าอะไรบ้างซึ่งก็ไม่แน่ใจค่ะว่าความข้อเท็จจริงเป็นยังไงค่ะตัว I.O. เนี่ยค่ะที่บริษัทโดนบอยคอตอยู่จะมีเป็นขอหน่อยค่ะจะมีเป็นบัญชีที่ใช้รูปเดียวกันนะคะแล้วก็วางเลเยอร์เหมือนกันเป๊ะเลยจำนวนมากอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆค่ะเหมือนกระทั่งการวางเรียงรูปแต่ว่าชื่อไม่เหมือนค่ะคือเข้าใจค่ะว่าตัวบอทหรือว่าอะไรพวกนี้มันเหมือนจะมีประมาณจำไม่ผิดประมาณ 80% หรือเปล่าแต่ว่าในส่วนของ 20% ที่เป็นคนอันนี้ทางเราก็เข้าใจค่ะในส่วนของความเซนซิทีฟแต่ว่าบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกันว่าคนตัดสินไปแล้วตั้งแต่ต้นโดยที่อาจจะเป็นในส่วนของเราที่ไม่เคยออกมาพูดเลยด้วยก็ตรงนี้ก็น้อมรับความผิดไว้ค่ะแต่ว่าในเมื่อคนตัดสินกันไปหมดแล้วก็ยากค่ะที่จะทำให้เข้าใจความจริงได้วันนี้คงไม่ได้มาเรียกร้องความเห็นใจอะไรหรือว่ามาแบบต้องการให้ใครเข้าใจหรือว่าเชื่อแต่ว่าแค่ได้พูดในส่วนของตัวเองแค่นี้ก็ถือว่า complete แล้วค่ะในวันนี้ในส่วนของการโจมตีค่ายแล้วก็ศิลปินค่ะขอเอกสารหน่อยค่ะใช่ค่ะโชว์ไม่ได้เหรอคะโชว์ไม่ได้เดี๋ยวให้ผู้ชายโอเคค่ะเดี๋ยวอันนี้จะเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตแล้วกันค่ะได้ค่ะมีการกล่าวว่ารายศิลปินค่ายและผู้บริหารมีการขู่ฆ่าขู่ทำลายร่างกายบ้านที่วันอยู่เองหรือว่าที่พักของศิลปินก็ยังต้องเป็นที่ที่เรากลับไปแล้วก็ยังต้องหวาดระแวงในทุกๆวันมีการด่าทอด้วยคำหยาบคายใส่ร้ายป้ายสีซึ่งทางค่ายได้รับมอบหมายจากตัวศิลปินค่ะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับทุกแอคเคาท์ที่กระทำสิ่งนี้ทุกแพลตฟอร์มค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะโพสต์ในอินเทอร์เน็ตอีกทีนึงค่ะวันแค่รู้สึกว่าพฤติกรรมการบูลลี่การพิมพ์โดยไม่ได้ไตร่ตรองอะไรพวกนี้มันควรจะหมดได้แล้วอะค่ะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วที่สำคัญน่ะการบูลลี่ออนไลน์โทษหนักนะคะเพราะมันมีหลักฐานคุณพูดกันต่อหน้ายังไม่รุนแรงเท่าการทิ้งหลักฐานไว้บนออนไลน์ตรงนั้นเลยอะแต่ไม่เป็นไรค่ะแคปไว้หมดเรียบร้อยแล้วสุดท้ายค่ะทุกวันนี้ยังงงกับเหตุการณ์นี้อยู่เลยค่ะที่ผ่านมาคือรับจบคนเดียวมาตลอดแต่ไม่นึกว่าการเงียบมาตลอดมันจะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาทิ่มแทงตัวเองขนาดนี้ค่ะที่ผ่านมาคือโดนตราหน้าว่าเป็นคนเลวเป็นคนสแกมเมอร์เป็นคนขี้โกหกอันนี้คือเบาๆนะคะไม่กล้าพูดแรงกว่านี้ค่ะ
โดนประณามถึงครอบครัว โดนลื้อค้นครอบครัวออกมา คนเชื่อข่าวปลอมทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง มันมีข่าวปลอมแบบที่ปลอมแบบปลอมมากๆดูยังไงก็รู้ว่าปลอมอะไรเงี้ยก็คนก็ยังเชื่อค่ะตอนนี้วันต้องอยู่กับคำสาปแช่งคำถูขู่ทำร้ายต่างๆนานาก็มีสตอกเกอร์ตามไปทั้งที่บ้านที่ทำงานทุกที่เลยบอกตรงๆว่าหมดแรงเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันจะค่อยๆซาไปตามกาลเวลาค่ะแต่ก็ไม่ค่ะที่ผ่านมายังอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่ารู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่แล้วก็รู้ว่าเราเป็นยังไงค่ะในระยะเวลาที่ผ่านมาก็ฮีลตัวเองมาตลอดท่ามกลางความรุนแรงที่ถาโถมเข้ามาก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นก็อยากจะกลับมาทำงานจริงๆแล้วก็เพื่อคนที่วันรักด้วยเพื่อพนักงานเพื่อศิลปินค่ะแต่ก็ยังโดนโจมตี I.O. เหมือนเดิมเลยสิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็คือการดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยแหละตัวค่ายแล้วก็ตัวศิลปินนะคะอยู่กับความเข้าใจผิดมานานมากๆแล้วค่ะซึ่งมันกระทบกับตัว career path ของศิลปินมากๆแม้ว่าเราจะพูดอะไรออกไปหรือปกป้องตัวเองยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเลยหลังจากนี้ก็อยากให้จบกันด้วยดีค่ะแยกย้ายแล้วก็หากมีการกล่าวถึงศิลปินหรือบริษัทหรือว่าผู้บริหารในทางเสียหายอีกก็หรือว่ามีการแขวนให้ทัวร์มาลงก็จะขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายและคราวนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดสุดท้ายคืออยากฝากให้นึกถึงวันที่มันยังดีต่อกันอยู่อะค่ะว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะมีความรู้สึกที่มันแบบดีๆเหลืออยู่บ้างสำหรับบริษัท9 Star Studio ค่ะวันตั้งใจมากๆเลยค่ะทุกครั้งที่วันแบบคัดเด็กเข้ามาหรือว่าคัดเลือกบทให้เด็กอะค่ะก็จะเลือกบทที่มันส่งเสริมแล้วก็ผลักดันเด็กให้ไปถึงศักยภาพสูงสุดของเขาค่ะหลังจากนี้ก็จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปแล้วก็อยากจะทำผลงานดีๆภายใต้ชื่อค่ายภายใต้แบรนด์ประเทศไทยแล้วก็ส่งศิลปินรวมถึงซีรีส์หรือว่าผลงานอื่นๆค่ะออกไป global ค่ะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ฟังถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ยังรอดูผลงานอยู่แล้วก็ขอบคุณที่ฟีดแบ็กทั้งหลายค่ะที่ส่งเข้ามาค่ะทางเราก็จะได้นำฟีดแบ็กเหล่านั้นค่ะไปปรับปรุงการทำงานแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพผลงานให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะก็สุดท้ายก็ขอฝากซีรีส์ใหม่ที่กำลังจะออนเป็นทีเซอร์ค่ะสิ้นเดือนนี้ค่ะแต่ว่าขอไม่กล่าวถึงแล้วกันครับขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณค่ะงั้นเราขอถามบ้างแล้วกันนะคะได้ค่ะหลังจากที่มีการแถลงข่าวของอีกฝ่ายหนึ่งวันนั้นนะคะได้ฟังทั้งหมดแล้วความรู้สึกแรกมันรู้สึกยังไงคะความรู้สึกแรกเหรอคะความรู้สึกแรกคือรู้สึกว่าโอ้มันถึงวันนี้แล้วเหรอค่ะตอนแรกนึกว่าจะไม่ต้องแถลงอะไรแล้วก็เงียบกันไปค่ะเงียบแบบจบเรื่องราวกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของกระแสสังคมด้วยนะถ้าอยู่ในคำว่ามาถึงวันนี้แล้วแปลว่าจริงๆมีความรู้สึกว่ามันจะมาถึงจุดนี้ถ้าส่วนตัวคิดว่ามีความเป็นไปได้ค่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะวันนั้นมันมีเพราะว่าคำถาม
คำถามที่มันเกิดขึ้นนะคะกับคนภายนอกที่ไม่ทราบอะค่ะพอไม่ทราบปุ๊บคำถามมันจะวนไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งที่ยิ่งไม่ทราบยิ่งอยากรู้ยิ่งอยากรู้ยิ่งไม่เข้าใจยิ่งไม่เข้าใจยิ่งบอยคอตมันก็เลยมีความเป็นไปได้ที่จะต้องมีวันนี้ค่ะ ย้อนกลับไปในวันนั้นที่คุยกับอีกฝ่ายหนึงนะคะก่อนที่เรื่องมันจะแบบที่เรื่องมันจะจบ คุยกับอีกฝ่ายหนึ่ง คิดไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่ มั คิด นแย่ขนาดนั้นไหมวันที่คุยกัน ต้องถามว่าวันไหน วันที่เขา ถ้าเป็น ดิมาบอกเราว่าถ้าเป็นช่วงธันวาไม่คิดเลยค่ะ ยังรับงานเต็มอยู่เลยค่ะวันที่เดินมาบอกมีทรายแล้วเหมือนกันค่ะ มีทรายมีสัญญาณ ช่วงประมาณวีคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีน้องแบบน้องถามว่าแบบว่าเคยจำได้ไหมที่เคยพูดว่าถ้ามีที่ดีกว่า หรือว่าแบบมีตรงที่มีความสุขมากกว่า แล้วแบบพี่แบบให้หนูบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่ง เขาไม่มาเกรินกับเราไว้ก่อนหน้านั้นแหละ ค่ะ ในพาร์ทที่บอกว่าเรื่องของการแยกตัว ครับผม เรื่องนี้มันเกิด ไม่งั้นตีถามเองตีถามก่อนว่าตลอดระยะเวลาก่อนถึงวันที่จะแฟนมีตก่อนถึงเรื่องนักจิตแพทย์มันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมครับว่าทั้งเขาและโยโกะไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้มันมีอะไรสัญญาณที่รู้สึกว่าเขาโยโกะแล้วก็ทางค่ายไปด้วยกันไม่ได้มันคือเดือนสิงหาคมครับหรือกันยาก่อนแฟนมีต1 วัน ตามที่แถลงไปเมื่อกี้นะคะมันจะมีไทม์ไลน์ของมันอยู่ตอนช่วง Rank the Series Season 2 ถ่าย EP 7 พฤษภาคม อันนั้นมีความไม่ราบรื่นค่ะ ขอตอบแค่นี้ แล้วก่อนที่จะไปถึงทำไมเราถึงเลือกให้เขาไปพบจิตแพทย์ไปนักจิตทั้งคู่ครับ ในส่วนของสวัสดิการของค่ายมีการพบอยู่แล้วค่ะด้วยความที่สิ่งตอนแรกเลยค่ะ ตอนที่ทำค่ายวันคิดว่าสิ่งนี้ควรจะมี เพราะว่าวันรู้เลยว่าในระหว่างที่ศิลปินเปิดตัวซีรีส์มา แล้วดังอย่างที่ไม่แน่ใจเหมือนกับว่าชีวิตมันไม่เหมือนเดิมใช่ ตรงนั้นนะคะมันน่าจะมีจุดที่เขาเรียกว่าอะไรอะตกใจเหรอคะใช้ชีวิตเปลี่ยนค่ะเหมือนเปลี่ยนข้ามคืนไม่ใช่ค่ะไม่ใช่รับมือกับมันไม่ได้คือการที่ชีวิตเปลี่ยนข้ามคืนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เราก็ไม่อยากให้แบบเกิดความอะไรอะคะนึกคำเหมาะไม่ได้เกิดความตกใจเหรอคะค่ะใช่ซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าการที่มีนักจิตในองค์กรอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะใช่ค่ะการที่มีนักจิตในองค์กรเป็นเรื่องที่แต่เราจะอธิบายเขาต้องพูดไหมครับก่อนที่จะไปพบนักจิตว่าทำไมเราถึงต้องไปพบนักจิตวันว่าจริงๆแล้วศิลปินน่าจะทราบเรื่องนี้ดีทั้งคู่นะคะแต่ในวันที่แถลงข่าวของเขาซึ่งที่ต้องถามเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่เพราะว่าครั้งแรกคุณนันไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่มันเป็นเรื่องที่เขาพูดมามันเลยทำให้เป็นเรื่องว่าเขาทั้งคู่รับรู้ไหมเพราะว่าคนที่แถลงเขาบอกเขาไม่รับรู้ส่วนเขาก็บอกว่าน้องก็ไม่รับรู้ว่าทำไมถึงต้องมาถ้าเป็นในฝั่งวันไม่ใช่นะคะคือคุณวันยืนยันว่าเราได้แจ้งเขาทั้งคู่แล้วใช่ค่ะเป็นความสมัครใจของเขาตั้งแต่แรกที่ว่าเราจะให้เขาทั้งคู่ไปพบจิตแพทย์ในครั้งแรกที่ต้องให้เขาไปในครั้งแรกจริงๆแล้วถ้าจำไม่ผิดครั้งนั้นจะไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะคะไม่ถึงวันก่อนวันแฟนนี้ถึงวันใช่ไหมครับค่ะก็คือที่เขาอ้างในวันที่เขาแถลงอันนั้นเรื่องเดียวกันไหมครับผมอะไรนะคะหมายถึงว่ามันคือวันเดียวกันไหมครับวันที่ก่อนแฟนนี้ถึงวันที่ไปพบนักจิตวันนั้นไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
แสดงว่าเคยมาพบก่อนหน้านั้นแล้ว ครับ ไม่งั้นคุณวันการที่ไปพบมา ไม่ได้ครั้งแรก มันมีฟีดแบ็กกลับมายังไงบ้างครับ คืออย่างนี้ค่ะ อธิบายในส่วนของการพบนักจิตค่ะตัววันเองก็มีคุยเหมือนกันค่ะ มันคือการโคชชิ่งการทำงานค่ะ ไม่ใช่เป็นการ คือคนไทยอาจจะเข้าใจในส่วนของการคุยกับนักจิต ว่าต้องป่วย ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ ตัววันเองก็เรียนจิตวิทยาเหมือนกัน จริงๆแล้วแค่มีเรื่องไม่สบายใจก็สามารถคุยได้แล้วนะคะ ซึ่งจริงๆมันเป็นอะไรที่เหมือนเรามีคนที่เราที่รับฟังเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งในวันที่เขาแถลงข่าวเขาพูดว่าหนึ่งคำหนึ่งในคำถามที่นักจิตถามมาว่า ถ้าวันหนึ่งจะต้องแยกคู่ คุณจะต้องรู้สึกยังไง คุณต้องเตรียมตัวยังไง คุณมันรับทราบตรงนี้ไหมครับ ณจุดที่เขาคุยกันวันไม่ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ตัวจรรยาบรรณนักจิตก็ไม่สามารถแจ้งวันได้เหมือนกันค่ะ แล้ววันที่ได้ยินที่เขาแถลงในประเด็นนี้เรารู้สึกยังไงครับ ความรู้สึกเหรอคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เหมือนที่วันพูดเมื่อกี้ค่ะ มันเป็นมุมมองของบุคคลเดียว เพราะสิ่งที่กำลังจะถามเพราะว่ามันคือคนจะจับประเด็นตรงนี้เหมือนเป็นสัญญาณที่จะไปโยงถึงประเด็นแยกคู่ อือฮึ ตรงนี้คุณวันคิดว่ามันมีความเกี่ยวโยงยังไงครับ ตอนแฟนมีตเดือนอะไรนะคะ ขอโทษทีค่ะ ไม่รู้ สิงหาเหรอคะ ประมาณนั้นมันเขาจะจำไม่ผิดนะ มกรายังรับงานอยู่เลยค่ะ วันเสียค่าเสียหายค่อนข้างเกือบ10 ล้านนะคะ เขาบอกเป็นแฟนมีครั้งแรกในตามที่เขาแถลงวันนั้น ค่ะ มันคืออะไรไหมครับก่อนหน้านั้นที่ไปหา มันมีอย่างที่บอกค่ะว่าไม่มีสาเหตุค่ะทำไมถึงต้องคุย คุณวันได้มีการแจ้งกับนักจิตวิทยาที่ให้คุยกับน้องว่าให้คุยประเด็นนี้ไหมคะ ไม่นะคะ ก็คือแปลว่าจริงๆเป็นทางด้านนักจิตวิทยาเขาคุยเอง ในส่วนของในเซสชันอันนี้ไม่ทราบรายละเอียดเลยค่ะ แต่ ใช่ ใน ค่ะ ตัวของบริษัทเราไม่เคยที่จะบอกว่าให้โฟกัสน้องในเรื่องของ ให้โฟกัสสถานการณ์ที่ขึ้นมากับการ จะเป็นการโฟกัสในส่วนของการทำงานร่วมกันมากกว่าค่ะ อย่างที่บอกว่าเราอยากให้ไปด้วยกันจนสุดทางด้วยซ้ำหมายถึงตัววันเองนะคะ ตัววันเองคนเดียว แล้วพอหานักจิตแต่ละครั้งผลที่มันได้กลับมามันเป็นตรงตามที่ทางบริษัทต้องการไหมครับ เราไม่สามารถควบคุมนักจิตได้นะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าฟีดแบ็กกลับมาครับพอน้องไปพอเขาทั้งคู่ไปหามาแล้ว อืม มันดีขึ้นไหมหรือว่ามันยังแบบปัญหาที่คุณวันกังวลมันดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงครับ ปัญหาที่กังวลกับนักจิตมันจะเป็นเรื่องที่แยกกันค่ะ ในส่วนของการ ไปถึงตัวหนึ่ง ที่เราบอกนักจิตแล้วนักจิตแล้วน้องก็ไปหานักจิตพอหลังจากนั้นไปเราได้ประเมินไหมครับว่าน้องไปหานักจิตกลับมาแล้วเขาดีขึ้นไหมหรือเขาเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นไหมหรือว่าเขายังไงบ้างไหมครับผมหรือว่าเขายังเหมือนเดิม ในส่วนนั้นอาจจะบุคคลที่3เกินไปขอข้ามดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าตอบมันจะไปทางนู้นเลย โอเค งั้นอย่างตอนแรกที่คุณวันบอกว่า ก่อนหน้านี้น้องได้มีการไปพบนักจิตมาก่อนหน้านั้นแล้ว ค่ะ ซึ่งก่อนที่ตอนที่พบช่วงแรกๆมันมีปัญหานี้ไหมคะ ปอดพบแรกๆมีปัญหานี้ไหมปัญหาอะไรเหรอ ไป คะ ถึงว่าที่น้องมีฟีดแบ็กกลับมาในทางที่แบบ ไม่นะคะ แปลว่าที่ผ่านมามันราบรื่นมาตลอด จน ใน บางครั้งว่า ในมุมวันค่ะ ใช่ค่ะ เข้าใจว่าคุณวันก็มองว่าการพบนักจิตไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับประเด็นนี้ ไม่ใช่นะคะ แล้วน้องไปพบนักจิตทั้งหมดกี่ครั้งอะคะ โอ้จำไม่ได้นะคะ แปลว่าหลาย แสดงว่าเรายืนยันว่าการที่ให้น้องไปพบนักจิตด้วยความสมัครใจของทั้งเขาและทั้งเรา ค่ะ ไม่ได้มีการที่แบบว่าต้องไปอย่างนี้ไม่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แสดงว่าคุณมันก็ยังงงอยู่ว่าทำไมถึงยกประเด็นนี้ขึ้นมา งงไหมก็งงเหมือนกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่เขาไปพบนักจิต แล้วมีพอยต์เนี้ยค่ะ เขาได้กลับมาบอกเราไหมคะว่า ครั้งเนี้ยที่เขาไปแล้วเขาไม่โอเค กลับมาบอกไหม ไม่มีค่ะ อ
แปลว่าทุกอย่างก็ดูราบรื่นมาตลอด เอ่อหมายถึงว่าหลังจาก พบทักจิตแต่ละครั้ง ค่ะใช่ค่ะอุ๊ย ไม่ได้มีสิ่งที่มาต้องปิดห้องคุยกันไม่มี ต้องปิดห้องคุยกันมีครั้งหนึ่งที่วันไปตอนจบแล้วค่ะ ใช่เข้าไปตอนที่คุยกันจบแล้ว พอก็แค่นั้น ค่ะใช่ แต่การ ค่ะ พบนักจิตทุกครั้งก็เหมือนการไปหาหมอเติมวิตามินทั่วไป ถ้ามองในมุมปกติ ค่ะ คุณมารู้สึกไงครับเขาก็เดินจับประเด็นนี้มาโยงว่า เหมือนว่าทางเราเตรียมที่จะแยกเขาทั้งคู่ โอ้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะอืมนักจิตมีจรรยาบรรณของนักจิตค่ะ เราไม่สามารถไปคอนโทรลนักจิตแล้วบอกว่าให้ทำแบบนั้นแบบนี้ อันนี้เรื่องใหญ่สุดๆเลยค่ะในตัววันเองอยากให้น้องอยู่ด้วยกันยาวๆอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องอยู่ในทางธุรกิจปี6-7-9 หลักค่ะ อ่ะถ้าในฐานะเจ้าของค่ายค่ะ ครับผม การที่เขาอยู่ด้วยกันกับการที่เขาแยกจากกันน่ะผลเสียของเราที่เขาแยกจากกันอ่ะ มันเยอะแค่ไหน บริษัทเกือบล้มค่ะ พอแยกอาจจะล้มไปแล้วด้วยซ้ำ แปลว่าพอยของการแยกคู่ไม่น่าจะมาจากพาร์ทเรา ไม่ใช่ค่ะ เมื่อกี้คุณวันพูดว่าตอนที่ถ่ายซีรีส์ ครั ช่ว บ งเวลาช่วง EP 7นะคะที่มันมีที่มันไม่ราบรื่น ค่ะ ความไม่ราบรื่นนั้นมันเกิดจากการคู่เขาหรือเปล่าหรือสภาพแวดล้อมเป็นไงคะ อืม ได้ไหม ไม่ได้เน มัน อะ เป็นเรื่องของการทำงานของ ของเขาสองคนหรือว่าทาง หรือ ทาง ว่า เขาส เป็ อน งคนแล้วบริษัท บริษัทไม่เกี่ยวค่ะ แสดงว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแต่นั้นเป็นต้นมากลางปีที่แล้ว เราก็พยายามที่จะแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาโดยตลอด ใช่ค่ะ ไม่ได้ตีความว่าถามเรื่องสัญญา ค่ะ ที่ต้องเซ็นใหม่นะครับ ตรงนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่มันทำให้ทางบริษัทและทางเขาต้องแยกออกจากกันไหมครับ ตอนที่วันตัดสินใจออฟเฟอร์สัญญาไปเพราะว่าช่วงนั้นโดนกระแสโจมตีจากแฟนคลับค่อนข้างเยอะว่า ถ้าตรงๆเลยดูแลน้องไม่ดี ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ด้วยความที่รับฟีดแบ็กมาแล้วก็รับฟีดแบ็กจากหลายๆทางรวมถึงตัวศิลปินด้วย ก็เลยออฟเฟอร์สิ่งนี้ไปค่ะ ตามที่เขาขอมาหรือว่าตามที่ ออฟเฟอร์เองค่ะ รับทางเรา ใช่ค่ะ ให้ ให้ เสนอที่ตามที่เรามาเมื่อกี้ ค่ะให้รับงานเดี่ยวได้ด้วยตนเองเลย แต่ว่า ทำไมทางบริษัทเราถึงตัดสินใจอย่างนั้นทั้งที่มันเป็นการเสียผลประโยชน์ ยังไงก็อยากให้มีงานคู่ ยังไงก็อยากให้คู่ ผ่านค่ายค่ะ อืมแล้วหลังจากวันที่คุยสัญญาแล้วมันได้ข้อตกลงว่า มันเหมือนจะมีดีเทลบางอย่างที่รู้สึกไม่แฟร์หรือเปล่า ก็เลยดิวล่มไปค่ะ ใช่ซึ่งทางเราก็ออฟเฟอร์สุดๆแล้วเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเป็นค่ายใหญ่ค่ายอื่นเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ แต่ว่าวันนั้นก็ไม่ได้เกิดการเซ็นสัญญาขึ้นมา ใช่ค่ะ ก็ยังใช้สัญญาเดิมๆอยู่ ใช่ค่ะ สัญญาที่เพิ่มขึ้นมามีแค่ข้อนั้นข้อเดียวค่ะที่ว่าน้องสามารถที่จะไปรับงานนอกได้ ค่ะมีอีกค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการ แต่ว่าคือ มันเป็นสิ่งที่เขารีเควสมา เอ่ แต่ทางเรา อ ก็ออฟเฟอร์ได้แค่นั้น มีรีเควสเพิ่มค่ะ ซึ่งทางค่ายเราก็รู้สึกว่า เราก็ออฟเฟอร์ได้แค่ตรงนั้นสุดแล้ว ใช่ค่ะ ก็ ใช่ เลยไม่ได้เกิดอะไรนั้น ค่ะ อ่ะข้ามมา4 year ครับไอ้โปรเจกต์เนี้ยเขาติดต่อมา รอดไหมคะ นะครับเขาติดต่อมาเมื่อไหร่ครับ มกราค่ะ ก็คือหลังจากธันวาที่ไม่สัญญาเซ็น ค่ะใช่ค่ะ เพราะที่จะถาม ตอนมกราเรายังรับงานอยู่เลยค่ะ เพราะเขาบอกว่าปฏิเสธไม่เล่น เพราะว่าอีกฝ่ายไม่เล่น ก็เลยปฏิเสธโปรเจกต์นี้ไป ยังไงนะคะ ขออีกครั้งหนึง เขาบ ค่ะ ว่าที่เขาที่ไม่รับโปรเจกต์นี้ เพราะว่าอีกฝ่ายไม่เล่น แล้วเขาบอกไม่ใช่นั่นเขาไม่เล่น เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นนักแสดงเขาอยากเล่นอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีถึงมาปฏิเสธ ซึ่งแสดงว่าปัญหาที่ผ่านมาครึ่งปีหลังอ่ะ มันคือทำให้คุณมาต้องตัดสินใจคือโปรเจกต์นี้
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่แจ้งเลยค่ะผลกระทบมันไม่น่าจะอยู่ที่จุดนี้จุดเดียวแล้วคนที่เซ็นสัญญาคือค่ายค่ะ อืมแล้วเราได้อธิบายให้น้องทั้งสองคนฟังไหมครับผม ตัวโปรเจกต์นี้ไม่ได้มีการพูดคุยค่ะ เนื่องจากว่าโปรเจกต์ที่พูดคุยเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่เซ็นสัญญาแล้วเท่านั้นค่ะ อ๋อมันจะหมายถึงว่ามันยังไม่ได้ผ่านการเคาะจากผู้บริหาร ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ไปถ่ายทอดถึงน้อง ใช่ค่ะ แต่เพียงแค่มีคนมาบอกเขาตอนหลัง ไม่ทราบค่ะ แล้วในวันนี้พอมันเกิดเหตุการณ์นี้เราได้คุยกับโยโกะไหมครับว่ามันทำไมพี่ถึงต้องมีเหตุผลอย่างนี้ กับโยโกะคุยกันตลอดค่ะ เพราะว่ายังไงบ้างครับผม เขาเรื่องที่ไม่ได้รับเหรอคะ เรื่องเนี้ยครับ น้องเคารพการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาทางค่ายก็เลือกเฉพาะงานที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ career path ในระยะยาวของศิลปินค่ะ แสดงว่ายืนยันว่าเราไม่ได้ปิดบัง แต่เพียงแค่มันยังไม่ได้ตกลงรับและเซ็นสัญญาเราก็เลยไม่ได้แจ้งให้ทุกคนทราบ ค่ะไม่ได้ปิดบังค่ะ มันหนักไหมครับอาการที่เราไม่ได้พูดแล้วมันต้องแบกกระแสที่คนไปพูดบวก10บวกร้อย ถ้าเป็นที่ตัววันเองวันไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพอไปถึงตัวศิลปินตัวพนักงานในบริษัทรวมถึงครอบครัวของแต่ละคน อันนี้ออกจะค่อนข้างหนักเกินไปเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวเราเองหรือเปล่าที่ทำให้คนอื่นเขาต้องมาเดือดร้อนด้วย เคยคิดที่จะมานั่งเคลียร์กันคือมีเหตุการณ์ของการที่ ห ว่า ลังจากวันที่เราแถลงข่าวไปแล้วครับ เราคิดว่าเราอยากจะคุยกับเขาไหมในเดือนมีนาจน วันที่แถลงข่าว เดือนมีนาหลังจากนั้นไปเราได้คุยกับอีกฝ่ายไหมครับ เหมือนจะไม่แน่ใจว่าก่อนหรือเปล่าค่ะ ก่อนแถลงข่าวก็เจอครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนั้นได้เคลียร์กันไหมคะ เอ่อ ว่าเรื่องมันไปไกล ไม่ได้เคลียร์ค่ะ ซึ่งหลังจากแถลงครั้งแรกครั้งนั้นก็ไม่ได้รับการติดต่อจากตอนนั้นเลย เราก็ไม่ได้ติดต่อเขาเหมือนกันค่ะ แต่ในแง่ของกฎหมายคือไม่มีใช่ไหมครับ ระหว่างเรากับเขาหมายถึงว่าเราจะฟ้องเขาเรื่องยกเลิกสัญญาหรือยังไม่มี ไม่มีค่ะ มีแค่เป็นแค่ในโซเชียลอย่างเดียว ไม่ได้มีกระบวนการทางกฎหมาย ในโซเชียลคืออันไหน หมาย นะ ถึง คะ ว่าแบบว่าโต้กันไปโต้กันมาแฟนคลับ หมายถึง ครับ ที่เราจะฟ้อง แต่ใน มี สำห แค่ รับ ใน คุณ โซ วัน เชี เนี่ย ยล เราไม่ได้มีเกี่ยว มี กับ แค่แอนตี้แฟนค่ะ แล้วเราอะคุณวันกับเขาไม่ได้มีการดำเนินตามกฎหมายเลย ไม่มีค่ะ อ๋อ เป็นลักษณะของการคืนสัญญาหรือผิดสัญญา มีเซ็นยกเลิกค่ะ เซ็นก่อนวันแถลง ก่อนใช่ไหมนะ ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวสัญญาต้องเสร็จก่อนอยู่แล้ว ใช่ค่ะ พอจะประมาณได้ไหมคะว่าการแบบยกเลิกสัญญา มันเป็นช่วงไหน อืม ใครเป็นคนขอยกเลิกสัญญากับอีกฝ่าย ไม่ใช่ทางนี้ค่ะ ซึ่งเขาบอกเหตุผลในตอนนั้นที่เขามาขอยกเลิกสัญญา เหตุผลในตอนนั้น ขอไม่แจ้งดีกว่าค่ะ เป็นเหตุผลที่เขามาตั้งโต๊ะแถลงเขาพูดมีอยู่ในนั้น ขอไม่พูดถึงแล้วกันค่ะ งั้นเขาถามว่าการที่อีกฝ่ายชอบกันอีกฝ่าย มันเลยทำให้เกิดปัญหาใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่นี้ค่ะ การทำงานร่วมกันที่มีความสัมพันธ์ทับซ้อน มีปัญหาค่อนข้างจะ 80% อยู่แล้วค่ะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัว งั้นถาม แล้วคุณมาคิดว่ามันมีส่วนไหมครับกับการทำให้มาถึงจุดนี้ที่ทั้งคู่ต้องแยกคู่กัน ไม่งั้นถามมันมีปัญหาเรื่องงานไหมครับ เขาพูดแบบ ตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปอะที่ผ่านที่กลางปีที่แล้วอะครับ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องขอเอาเว้นไว้แล้วกันค่ะ แล้วในพาร์ทของเราที่เป็นผู้บริหารอะการที่เขาคู่กันหมายถึงเขาชอบกันมีผลต่องานไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่นี้นะคะ คือโดยทั่วไป โดยทั่วไปมีผลอยู่แล้วค่ะ ซึ่งมันทำให้เราต้องพูดกับเขาไหมว่ามันมีผลต่องาน
คือไอ้เรื่องส่วนตัวของเขาคือเรื่องส่วนตัวแต่ว่าในเรื่องของงานว่าการที่เขาคู่กันหมายถึงชอบพอกัน จริงๆจริงๆเรื่องนี้คุยกันไว้ตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ เอาพี่ในสัญญาณนะครับว่า ไม่มีค่ะ แต่แค่เอาน้องมาคุยว่ามันจะมี ก็เหมือนคุยช่วงแรก ๆ เป็นเหมือนครอบครัวเนาะก็แบบคุยกันแต่แรกว่า ไม่ควรเกิดนะอะไรเงี้ย แล้วถ้าพอมันเกิดขึ้นมาแล้วครับอีกฝ่ายชอบอีกฝ่าย ตรงนี้ทางบริษัทได้เข้าไป ก็ พูดคุยหรือว่าให้คำปรึกษายังไงครับ อย่างน้อยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งค่ะที่แฟนคลับเขาก็ชอบ อ่า ใช่ อันนั้นก็เป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คู่นี้ดังมาก อ่าแต่ถ้าในแง่ของการทำงานของเราครับ ๆทำได้แค่แจ้งความเห็นส่วนตัวค่ะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ คือเราแจ้งไปแต่ใช้คำว่าแจ้งแต่เราไม่ได้ห้ามไหมคะ ไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ว่าก็มีการแสดงความคิดเห็นและตักเตือนในฐานะผู้ใหญ่ค่ะ อย่างนี้ตอนนี้บริษัทเราตั้งแต่วันแถลงข่าวจนวันเนี้ยมันเสียหายไปเยอะไหมครับผมเพราะว่ามันจะเดินต่อไปก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้หรือว่ามันตอนนี้มันนิ่ง อาจจะไม่นิ่งค่ะ อาจจะดิ่งไปแล้วเอิ่มก็เสียหายหลายสิบล้านค่ะ ไม่ใช่ต้นอาจจะแบบ เมื่อกี้ที่บอกว่ามีการน้องหมายถึงพอเรื่องราวที่เกิดขึ้นน้องถูกยกเลิกงานเยอะแค่ไหน อืม เอาตัวโยโกะนะ จากไม่อ้างอิงอะไรเลยแล้วกันค่ะช่วงที่ผ่านมาถูกยกเลิกงานมากแค่ไหนใช่ไหมคะ ทุกงานที่ประกาศ Official ทุกงานค่ะด้วยจะมีแอนตี้แฟนไปคอมเมนต์บอยคอตค่ะ ใช่ คอมเมนต์บอยคอตซึ่งเขาไปทุกงานเลย แล้วก็มีการส่งข่าวปลอมเกี่ยวกับว่าบริษัทกักขังหน่วงเหนี่ยวโยโกะไว้ในบริษัทใช้งานเหมือนทาสแล้วก็ส่งไปที่เฮดค q อเตอร์ของแบรนด์นั้นแม้ก็บางแบรนด์ที่ยังเป็นลูกค้าเราอยู่ก็โดนเหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นก็วุ่นวายมาก เราก็ต้องสแตนบายที่จะคอกับเฮดค q อเตอร์ตลอดในทุกๆงานที่เราจะประกาศออกมาค่ะ ซึ่งก็ประมาณ 80% ที่ต้องยกเลิกไปทั้งที่ประกาศและไม่ประกาศ เพราะว่าอันนี้พูดแจ้งทุกคนเลยค่ะว่าลูกค้าส่องโซเชียลนะคะทั้ง X และ IG เขาส่องยิ่งกว่าส่องอีกค่ะ เพราะว่าตัว engagement เนี่ยเวลาที่เขาจ้างศิลปินมาเนี่ย engagement น่ะสำคัญที่สุดเขาจ่ายตังค์เขาต้องได้อะไร เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าลูกค้าไม่ส่องค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ของโยโกะเป็นยังไงบ้าง กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ สภาพจิตใจน้องเป็นไงครับก่อนหน้านี้น้องแพนิคไม่ออกจากห้องกลัวสายตากลัวในสิ่งที่มันแอนตี้แฟนอะไรเนี่ยเขาดีขึ้นหรือยังครับ น้องค่อนข้างเข้มแข็งค่ะ น้องเป็นเด็กที่มีความเซนซิทีฟอาจจะเห็นในส่วนของการร้องไห้บ้าง แต่ว่าทุกครั้งที่เขาร้องไห้เขาสู้เขาร้องไห้แล้วเขากลับขึ้นมาพยายามในทุกๆครั้งบางครั้งร้องไห้แค่วันเดียวเองค่ะตอนนี้เขาพร้อมที่จะทำงานมากยังพูดอยู่เลย I love my job I love my job ค่ะ ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็จากที่คุยกันล่าสุดก็คือพร้อมที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างที่แจ้งไปว่า Pilot on สิ้นเดือนนี้ค่ะ คุณวันได้คุยกับโยโกะปลอบประโลมยังไงว่า เราจะสู้ไปด้วยกันเพราะเมื่อกี้คุณวันบอกว่าน้องไม่จำเป็นจะต้องอยู่คุณวันก็ได้เพราะว่าน้องเก่งอยู่แล้วน้องก็ยังเลือกที่จะอยู่เคยถามน้องไหมครับว่าทำไมน้องยังเลือกที่จะเดินไปพร้อมเรา เคยถามค่ะเคยถามวันว่าเขารู้ค่ะเขารู้ว่าวันทำอะไรได้บ้างในส่วนของผลงานแล้วเขาก็เรามีการปรึกษาแพลนกันตลอดเลยเขาก็จะแบบค่อนข้างพูดถึงแผนในอนาคตแผนงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอด เรารู้สึกยังไงครับว่ากับนักแสดงคนหนึ่งที่เริ่มมันจากศูนย์ด้วยกัน แต่เขาก็ยังอยู่เคียงข้างเราในวันนี้ ก็
ขอบคุณ ขอบคุณมาก ๆ ที่ยังแบบเชื่อในตัวพี่ แล้วก็ขอบคุณที่ตั้งใจมาก ๆ เขามีความมุ่งมั่นสูงมากค่ะคนนี้ แล้วก็เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะในการเป็นนักแสดง เรากังวลมันครับกับซีรีส์ที่จะปล่อย ไม่ ไพลอตสิ้นเดือนนี้ ไม่เลยค่ะ ไม่ ไม่ เล เลย ย นี่คือขออนุญาตถามคือโยโกะจะมีคู่ใหม่ไหมหรือว่า โยโกะผ่านการแคสเยอะมากเลยค่ะ กับทั้งดารานอกค่ายแล้วก็ในค่ายค่ะ แทบจะวนแคสกับทุกคนแล้ว แล้วก็ในส่วนของคู่เขาอะค่ะควรเข้าใจแหละว่าทุกคนมีอคติว่า ติดภาพ ต้องเป็นคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันไม่ใช่คนที่พังงานตัวเองคามือด้วยการที่แบบว่าฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะเอาแบบนี้ ไม่งั้นเราไม่แคสเยอะขนาดนี้ค่ะ เราแคสมาหลายเดือน แล้วก็ คงจะลงตัวเลือกอันที่ลงตัวที่สุดค่ะ ไม่งั้นกระบวนการการแคสมันยากไหมกับการเลือกคนที่จะต้องมาคู่น้องเพื่อต้องเดิน ยากค่ะ เพราะว่าคนที่จะมาคู่น้องก็เขาก็จะเห็นชื่อเสียงของค่าย ใช่ แล้วก็เขาจะต้องรับความกดดันของสิ่งที่จะต้องเจอ แน่นอน แน่นอนค่ะ ใช่ แต่ว่าก็เชื่อว่าโยบี้ก็คือแบบว่าเปิดใจ แล้วก็รับคู่ใหม่ของโยได้แน่นอน เขา ค่ะ มีภูมิคุ้มกันไหมครับคนที่จะมาคู่โยโกะเพราะยังไงเพราะเขาโดนเลือกปุ๊บเขาต้อง มีค่ะ มีค่ะ มี แล้วเรามั่นใจยังไงว่าเขาจะพร้อมที่จะแบบ จริง ๆ แล้วใครที่มาแคสกับโยโกะแล้วเราปล่อยคลิปไปโดนทุกคน อ๋อเป็นตัวเทสเหรอเทสว่า ไม่เชิงตัวเทสค่ะ แต่ว่าพอแคสแล้วปล่อยไปเนี่ย แล้วเราก็จะเห็นรีแอคชั่นในของแต่ละคนอยู่แล้วด้วยค่ะ ใช่ ว่าอย่างคนไหนรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราก็มีการพูดคุยกันค่ะ ซึ่งน้องคนที่จะ คนนี้คนที่เขาให้คำมั่นสัญญาเนี่ยว่าโดยไม่ต้องระบุชื่อเขาให้ความมั่นใจว่าคุณวันยังไงว่าเขาโอเคพร้อมที่จะแบบว่า รับปัญหาที่มันจะต้องมาแน่นอน จริง ๆ แล้วถ้าพูดตามตรงตอนนี้ เรามีศิลปินในค่ายทั้งหมด 6 คนค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ประกาศ Official ซึ่งว่าเป็นใครค่ะ ใช่ ไม่หมายถึง อ่า หมายถึงว่าคู่เขาอะ ใช่ เขามีความมั่นใจอะไร ให้ความมั่นใจอะไรคุณวันว่าเขา จะพร้อม ไม่หวั่นไหวกับปัญหาที่มันจะต้องตาม ใช่ค่ะ ก็คือใน 6 คนนี้ก็คือโดนมาหมดแล้วทุกรูปแบบค่ะ แสดงว่าทั้งหมดก็คือโดนเป็นทั้งแผง ใช่ค่ะ ใช่ เรามีการปล่อยสปอยคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วพอทางค่ายโดนอย่างเงี้ยแอนตี้แฟนมาเรื่อยๆการปล่อยคลิปเนี้ยเรามีแผนเตรียมรองรับยังไงบ้างกับสิ่งที่มันต้องมีอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องเจออะค่ะก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นตามการเวลา แล้วก็ส่วนที่2ส่วนที่เราทำได้ก็คือการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างที่สุดในรอบนี้ต้องเป็นที่สุดจริง ๆ แล้ว แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลงานนะคะที่จะเป็นตัวพิสูจน์สุดท้ายแล้วมันต้องวัดกันที่ผลงานจริง ๆ แค่นั้นเลยค่ะสำหรับวันคือวันรู้สึกว่าอันที่ยากที่สุดคือต้องทำผลงานออกมาให้ดีเท่านี้เลยค่ะ ต้องให้น้องไปคุยกับทางจิตแพทย์ก่อน อย่างไรคะ หมายถึงน้องที่เซตใหม่ เซ็ตคู่เหรอคะ ที่ข้ามาคู่แล้วออก แต่ละคนนะครับ6 คนนะครับมีการที่ต้องแบบว่าไป เพราะว่าเขาก็โดด ไปเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมคำถามอะไรอย่างเงี้ย ทางเรามีตัวจิตแพทย์ที่เป็นโคชชิ่งในการทำงานให้ปรึกษาในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรคะจะพูดว่าอยู่แล้วอะค่ะ ใช่อยู่แล้วใช่ถ้าเกิดว่าเข้าการปรึกษาไปแล้วมีอะไรไม่สบายใจก็สามารถถามได้อะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นจะเป็นความลับของตัวเขาอะค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรการดูแลศิลปิน ใช่ค่ะ นี่จะบอกแทนโยโกะกับแฟนคลับโยโกะนะครับว่าปลายพฤศจิกายนนี้ต้องยังไงบ้าง ปลายพฤศจิกายนนี้ก็คือ ปล่อย ค่ะคง
คิดว่าแฟนคลับน่าจะชอบในผลงานนี้ของโยโกะค่ะ เพราะว่าจากที่ไปถ่ายมาก็คือน้องคือนักแสดงจริงๆที่จะต้องโลดแล่นอยู่บนจออะค่ะแล้วก็อยากบอกกับโยบี้ค่ะว่าน้องรักพวกคุณมากๆคือในวันที่มันมืดมนนะคะเขายังมีพวกคุณที่แบบอยู่เคียงข้างเขาอะค่ะก็ขอบคุณแทนมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ นี่ได้ฝากอย่างที่แฟนเป็นครับสุดท้ายแล้วฝากอย่างที่แฟนเพราะว่าครั้งนี้เราจะเริ่มดำเนินการฟ้อง ค่ะ ไม่มีค่ะ จะเริ่มดำเนิน แต่เรายังรู้ใช่ไหมครับว่าคนที่ขับรถส่งมาส่งบุหรี่มา มันคือกลุ่มไหน มีหน้าด้วยค่ะ มีหน้า เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งตรงนี้คือทางเราจะดำเนินกฎหมายไหมครับ ดำเนินในส่วนที่ดำเนินได้ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้กระบวนการไปถึงไหนแล้วครับ กระบวนการของแต่ ขอ ที่ดำเนินได้ครับ ที่ดำเนินได้ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนได้ไหมคะ ว่าใครเป็นผู้เข้ารอบ ก็เข้าเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ใช่ สุดท้ายแล้วในพาร์ทของคุณวันเป็นยังไงบ้าง เพราะเราก็สภาพจิตใจไม่ต่างกับโยโกะวันนี้มัน วันนี้มันชินชาไปหมดแล้วค่ะตอนนี้วันโฟกัสแค่ผลงานนะคะซึ่งจริงๆที่เคยแจ้งไว้ว่าผลงานของโยโกะกับค่ายยังมีอีก3โปรเจกต์ที่แพลนไว้ ซึ่งในสิ้นเดือนนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่1ค่ะใช่ก็จะยังเหลืออีก2โปรเจกต์ซึ่งก็แทบจะไม่ได้หลับได้นอนในการทำเหมือนกัน เพราะว่าทุกผลงานจากนี้อะค่ะประมาณ5ผลงานจากนี้จะเป็นออริจินอลของค่ายหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดตัวล่าสุดปลายเดือนพฤศจิกายนนี้จะเปิดตัวกี่ผลงานเอาของค่ายนะคะไม่ต้อง ค่ะเป็น3เรื่องค่ะ3คู่ค่ะ ซึ่งก็คือปลายเดือนนี้ก็จะเห็นแล้วว่า เห็นเลยค่ะ ว่าคู่ใหม่ ก็คือวันที่28 29 30 ค่ะ เวลา1 ทุ่ม ก็คือปล่อยทีละค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือเขายังไม่มีใครรู้เลยนะคะเนี่ย ก็คือบอกไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นแค่นี้เราพูดใน รู้กันแค่นี้แล้วกันค่ะ สุดท้ายแล้วมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับหรือว่า ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เสียสละเวลามาค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ยินดีให้คุณวันดี ได้ค่ะ ได้ค่ะ หรือว่ากลับไปตรง อุ๊ย ขอโทษค่ะ หรือกลับไปตรงเดิมดีไหมคะ ติดจองขาวเปลี่ยนในจองขาวส่งตัวแล้วมันน่าจะจบลายถ้าอยากรู้เป็นของที่จองให้หน่อยด้วยนะติดจองกดนะ กล้องนี้ครับผมภาพนี้นะครับ1 2 3กล้องนี้ครับผม1 2 3ครับ ขออนุญาตต้องการค่ะนี่ค่ะ กล้องนี้ต่อนะครับ ขออนุญาตต้องนี้ต่อนะคะ1 2 3ต้องนี้ต่อค่ะ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ1 2 3ครับขอบคุณครับ กล้องนี้นะครับ1 2 3 ต่อกล้องนี้นะคะ มีไฟนะครับ ด้านขวาได้ค่ะ2ภาพตรงนี้ค่ะ1 2 3 1 2 3ขอภาพนิ่งมือถือนะ กล้องนี้ครับ เสร็จแล้วกล้องนี้นะคะในสำหรับขอบคุณค่ะ เสียง ขอภาพนิ่งมือถือกล้องนี้นะคะ1
เดี่ยวนะครับผม ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะ เฉพาะผู้การของท่านก็ขอบคุณนะครับเรื่องของครับ มากล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ ตรงนี้สินะครับขอบคุณนะครับ ขอความมือด้วยนะคะอันนี้ด้วยนะคะคนไหนขอความมือตรงนี้ค่ะแล้วก็เก็บไว้แบบนี้นะคะดีๆค่ะคนไหนก็มีค่ะ